เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผมเองครับผมชื่อต้นนะครับมีอาชีพเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่งในต่างจังหวัดทางภาคเหนือโรงเรียนที่ผมสอนมีขนาดเล็กมากมีครูไม่กี่คนและมีนักเรียนไม่ถึง100 คนถึงแม้จะเป็นโรงเรียนเล็กๆแต่ก็มีเด็กๆที่มีความสามารถหนึ่งในนั้นก็คือบาสและดอย2 นักเรียนที่ผมภูมิใจในตัวเขาเป็นพิเศษเพราะเขาตั้งใจเรียนขวนขวายหาความรู้มากๆและพวกเขาก็มีความฝันในสิ่งที่อยากจะเป็นอย่างชัดเจนครับช่วงหนึ่งของปีการศึกษามีงานแข่งขันวิชาการระดับจังหวัดซึ่งเป็นโอกาสที่หาได้ยากสำหรับโรงเรียนของเราเนื่องจากงบประมาณที่จำกัดผมได้รับมอบหมายให้นำทีมเด็กๆไปแข่งขันในครั้งนี้ด้วยแน่นอนว่าไม่มีงบพอสำหรับการเช่ารถตู้หรือจ้างคนขับรถผมจึงตัดสินใจใช้รถของตัวเองพานักเรียนไปแทนบาสและดอยตื่นเต้นกันมากเพราะนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้ออกไปนอกจังหวัดทั้ง2 คนเตรียมตัวกันอย่างเต็มที่ผมเองก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันครับเพราะนี่เป็นโอกาสที่จะได้แสดงความสามารถของเด็กๆในเวทีใหญ่การเดินทางของเรามีระยะทางไกลผมจึงวางแผนที่จะขับรถทั้งวันและหาที่พักระหว่างทางก่อนจะเดินทางต่อในวันรุ่งขึ้นเราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้ามืดซึ่งถนนในช่วงเช้ามืดนั้นเงียบสงบรถคันอื่นๆที่สวนทางกับเรามีไม่มากผมก็ขับรถไปแบบสบายๆไม่ได้รีบร้อนอะไรและไม่อยากจะขับรถเร็วจนเกินไปเพราะผมไม่ได้มีแค่ชีวิตของตัวเองที่ต้องรับผิดชอบแต่ยังมีชีวิตของลูกศิษย์อีก2 คนด้วยระหว่างทางบาสกับดอยก็คุยกันอย่างตื่นเต้นเกี่ยวกับงานที่กำลังจะเกิดขึ้นพวกเขาพูดถึงวิธีการนำเสนอผลงานและแผนการที่จะทำให้ออกมาดีที่สุดในการแข่งขันผมเองก็คอยออกความคิดเห็นบ้างในบางครั้งตอนที่เด็กๆถามและขอความคิดเห็นหลังจากขับรถมาเป็นเวลานานเราตัดสินใจหยุดพักที่ร้านอาหารริมทางเล็กๆเพื่อเติมพลังก่อนจะเดินทางกันต่อครับเรากินข้าวเช้ากันอย่างอร่อยบาสกับดอยดูมีความสุขมากผมเองก็พลอยรู้สึกดีไปด้วยที่ได้เห็นรอยยิ้มของลูกศิษย์ทั้ง2 คนเวลาล่วงเลยเข้าช่วงสายพอกินข้าวกันเสร็จผมกับลูกศิษย์ก็เริ่มออกเดินทางกันต่อไปตลอดการเดินทางก็มีการแวะพักตามปั๊มบ้างและแวะสถานที่ท่องเที่ยวที่พอจะมีเวลาแวะได้บ้างจนเข้าสู่ช่วงค่ำเราตัดสินใจหาที่พักเพื่อพักผ่อนและเตรียมตัวสำหรับการเดินทางต่อในวันรุ่งขึ้นและเพราะว่าไม่ได้จองที่พักกันมาก่อนก็เลยต้องหาที่พักระหว่างทางครับจนได้เจอกับโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งริมทางโรงแรมนี้ดูเก่าแก่แต่ก็มีบรรยากาศที่ดีครับผมจอดรถและพาลูกศิษย์ทั้ง2 คนเดินเข้าไปที่แผนกต้อนรับผมสังเกตเห็นว่าพนักงานต้อนรับเป็นผู้ชายวัยกลางคนที่ดูขรึมและเงียบๆสีหน้าตอนที่เขาต้อนรับพวกเราก็ต้อนรับด้วยรอยยิ้มบางๆแต่ก็พูดคุยอย่างสุภาพค่าที่พักต่อคืนห้องนอนเตียงเดี่ยว3 เตียง 1,200 บาทครับครับนี่ครับ 1,200 บาทผมขอใบเสร็จสำหรับทำเบิกด้วยได้ไหมครับนี่เป็นรายละเอียดนะครับได้ครับนี่กุญแจห้องครับผมจ่ายเงินค่าที่พักและขอใบเสร็จไว้สำหรับการเบิกงบประมาณจากทางโรงเรียนภายหลังก่อนจะรับกุญแจห้องมาและเดินไปตามที่พนักงานชายคนนั้นบอกห้องที่พวกเราพักอยู่ที่ชั้น3ครับและอยู่ตรงข้ามกันกับลิฟต์ในทีแรกผมเองก็รู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่แต่พอเริ่มดึกมากแล้วก็เลยไม่อยากจะเรื่องมากอะไรเลยยอมที่จะพักห้องตรงข้ามกันกับลิฟต์ครับทันทีที่เปิดประตูเข้าไปในห้องพักผมรู้สึกถึงความเย็นเยือกแปลกๆเหมือนกับห้องถูกเปิดแอร์เอาไว้เบาๆตลอดเวลาถึงแม้ห้องจะมี3 เตียงและเตียงก็นุ่มดีแต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนั่นคือกลิ่นเหม็นอับที่คละคลุ้งไปทั่วทั้งห้องครูครับเหม็นๆนะครับห้องเนี้ย
เขาไม่มีน้ำหอมหรือไงครับนั่นสิครูเหม็นมากเลยแบบนี้จะนอนหลับไหมเนี่ยเอาไม่ต้องบ่นได้นอนห้องแอร์เลยนะวันนี้รีบผลัดกันอาบน้ำแล้วรีบมาคุยงานที่จะนำเสนอกันต่อจะได้รีบเข้านอนผมพยายามทำให้นักเรียนของผมไม่รู้สึกกังวลบอกให้พวกเขาไม่ต้องสนใจและรีบอาบน้ำพักผ่อนหลังจากที่ทุกคนอาบน้ำกันแล้วเราก็นั่งลงคุยกันถึงแผนการในวันพรุ่งนี้ครับบาสและดอยดูกระตือรือร้นที่จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดทำให้ผมรู้สึกภูมิใจในตัวทั้งสองคนมากและอยากให้พวกเขาแสดงความสามารถของตัวเองได้อย่างเต็มที่แต่ระหว่างที่เรากำลังคุยกันเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นขณะที่ผมกำลังอธิบายถึงระเบียบการแข่งขันอยู่ผมก็ได้ยินเสียงน้ำไหลในห้องน้ำผมหยุดพูดและมองไปรอบๆห้องนักเรียนของผมก็หันมามองหน้าผมด้วยความสงสัยเดี๋ยวนะพวกเรา3 คนอยู่กันตรงนี้แล้วใครนั่นเป็นคำถามที่ผมเอ่ยถามออกมาเบาๆด้วยความแปลกใจเสียงน้ำยังคงไหลอยู่ผมเลยตัดสินใจเดินไปที่ห้องน้ำเพื่อดูให้หายข้องใจแต่เมื่อผมเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ในนั้นเลยน้ำจากฝักบัวไหลลงมาเป็นสายมือจับฝักบัวก็ยังเสียบอยู่ในที่ตั้งอย่างถูกต้องผมเลยตัดสินใจปิดน้ำและกลับออกมาโดยพยายามไม่ทำให้นักเรียนของผมรู้สึกกลัวสงสัยฝักบัวจะเก่าแล้วนะผมบอกพวกเขาว่าอาจจะเป็นเพราะระบบน้ำในโรงแรมมันเก่าจึงมีปัญหาเรื่องน้ำไหลเองแต่ในใจของผมกลับรู้สึกไม่สบายใจความสงสัยและความกลัวเริ่มเข้ามาในใจของผมแล้วหลังจากเหตุการณ์ในห้องน้ำบาสและดอยก็เริ่มรู้สึกกลัวจนสังเกตเห็นอาการได้ชัดเจนครูแน่ใจนะว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องคิดมากรีบเข้านอนไว้คุยกันต่อระหว่างทางพรุ่งนี้ก็แล้วกันถึงผมจะเริ่มรู้สึกกลัวไม่ต่างจากเด็กๆผมก็ยังพยายามทำให้พวกเขาสบายใจแต่ในใจของผมนั้นไม่สามารถละเลยความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้นได้เลยครับเราทุกคนเข้านอนและพยายามที่จะหลับแต่แล้วก็มีเสียงกระซิบกระซาบเบาๆดังขึ้นอีกเสียงที่ว่าฟังดูเหมือนกับคนกำลังคุยกันผมเงี่ยหูฟังแต่ไม่สามารถจับคำพูดได้อย่างชัดเจนเสียงนั้นดังขึ้นเป็นระยะผมเริ่มสงสัยว่าเสียงที่ได้ยินนี้เป็นเสียงจากห้องข้างๆหรือเปล่าแต่ก็ไม่คิดว่าผนังห้องมันจะบางได้ขนาดนั้นเมื่อมองออกไปที่ระเบียงผมก็ไม่เห็นอะไรเลยเหมือนกันความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจผมแต่ผมก็พยายามทำให้ตัวเองสงบและไม่อยากจะตื่นตูมไปก่อนแต่แล้วจู่ๆเหตุการณ์ที่ทำให้เราทุกคนขนหัวลุกที่สุดก็เกิดขึ้นในตอนที่ประตูตู้เสื้อผ้าซึ่งเป็นบานเลื่อนค่อยๆเปิดออกเองบาสกับดอยร้องออกมาด้วยความตกใจเพราะเสียงบานเลื่อนของตู้เสื้อผ้ามันเลื่อนดังมากผมเองก็ตื่นลืมตาขึ้นมาดูเหมือนกันครูมันเปิดเองได้ยังไงอะไม่มีอะไรหรอกประตูมันน่าจะหลวมน่ะผมพูดยังไม่ทันขาดคำข้าวของในตู้เสื้อผ้าของพวกเราก็กระเด็นออกมาราวกับมีใครบางคนโยนมันออกมาเลยครับเรา3 คนตกใจกันมากแต่ผมก็พยายามที่จะตั้งสติให้ได้มากที่สุดบาสดอยรีบเก็บของกันเดี๋ยวเราจะย้ายโรงแรมนะผมบอกบาสและดอยว่าเราควรจะย้ายโรงแรมทันทีผมไม่สามารถเสี่ยงให้นักเรียนของผมต้องอยู่ในสถานการณ์ที่น่ากลัวแบบนี้ได้แต่ในขณะที่เรากำลังเก็บของกันอยู่ไฟในห้องก็กระพริบและดับลงเราทุกคนยืนอยู่ในความมืดและในตอนนั้นเองที่ผมเห็นเงาคล้ายกับคนยืนอยู่ที่ระเบียงหลาย10 คนสิ่งที่เห็นนั้นมันทำให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ดูน่าเหลือเชื่อและน่ากลัวอย่างสุดขีดในแบบที่ผมเองก็ไม่เคยเจอมาก่อนเลยครับพอได้เห็นแบบนั้น
เราทุกคนก็วิ่งออกจากห้องพักโดยไม่คิดชีวิตเพื่อลงไปที่แผนกต้อนรับผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้พนักงานฟังซึ่งเขาก็ดูตกใจและมีสีหน้าเป็นกังวลเราคงเปลี่ยนห้องพักให้ไม่ได้ลูกค้าคงต้องไปหาที่พักที่อื่นก่อนยังไงผมจะคืนเงินให้ครึ่งหนึ่งนะครับพนักงานบอกว่าเขาจะคืนเงินให้ครึ่งหนึ่งแต่ไม่สามารถหาห้องพักใหม่ให้เราได้ด้วยความสงสัยผมเลยถามเขาอย่างตรงไปตรงมาว่าที่นี่มีผีใช่ไหมพนักงานยอมรับว่าใช่และบอกว่าไม่ได้มีแค่ห้องเดียวแต่เกือบทุกห้องในโรงแรมนี้มีผีสิ่งที่พนักงานบอกทำให้ผมกับลูกศิษย์ตกใจเป็นอย่างมากที่พนักงานยอมรับออกมาหน้าตาเฉยแบบนั้นความกลัวของผมยิ่งทวีคูณและเพราะสิ่งที่เจอมาก็ทำให้ผมกับลูกศิษย์ไม่กล้าที่จะกลับขึ้นไปเอาของในห้องพักตอนนี้ถ้าไม่กล้าขึ้นไปเอาของที่ห้องพักจะไปนอนพักในห้องพักของผมก่อนก็ได้นะครับพนักงานเสนอให้เราพักในห้องพักของพนักงานแทนในคืนนี้ผมไม่มีทางเลือกอื่นก็เลยยอมรับข้อเสนอไปเราทุกคนไปนอนกันที่นั่นคืนนั้นเรานอนหลับในแบบที่ไม่สบายใจเท่าไหร่นักแต่ก็ยังดีกว่าการอยู่ในห้องพักที่มีผีครับเช้าวันรุ่งขึ้นผมกับลูกศิษย์ก็รีบขึ้นไปเก็บของและเตรียมตัวออกเดินทางต่อผมได้พบพนักงานคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานซึ่งในทีแรกผมเข้าใจว่าเป็นการเปลี่ยนเวรเปลี่ยนกะการทำงานแต่พอได้ลองคุยกันมันก็ทำให้ผมอึ้งและตกใจเป็นอย่างมากนี่ลูกค้านอนที่นี่เหรอครับโรงแรมของเราปิดปรับปรุงเปิดแต่ร้านอาหารนะครับลูกค้าพนักงานคนนั้นดูตกใจเมื่อรู้ว่าพวกเราพักในโรงแรมเพราะปกติแล้วในตอนนี้ที่นี่อยู่ในระหว่างปิดปรับปรุงและไม่มีแขกเข้าพักมานานเป็นเดือนแล้วจะมีก็แค่ร้านอาหารที่ยังเปิดอยู่และปิดในเวลา4 ทุ่มผมตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟังเขาก็ยิ่งตกใจและบอกว่าที่นี่มีเรื่องเล่าว่ามีผีมาตลอดแขกที่มาพักก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเจอดีกันบ่อยๆเลยทำให้โรงแรมตัดสินใจปิดปรับปรุงและเปิดแค่ร้านอาหารไปก่อนผมกับลูกศิษย์เราตกใจกันไม่รู้ว่าจะตกใจกันยังไงแล้วครับสุดท้ายเราก็ได้เงินคืนเต็มจำนวนเพราะเงินที่ผมจ่ายไปถูกวางทิ้งไว้ที่เคาน์เตอร์ห้องที่เราไปนอนก็เป็นห้องนอนของพนักงานจริงๆแต่เมื่อคืนพนักงานคนที่ต้องอยู่เฝ้าเกิดป่วยกระทันหันเลยขอลากลับและปิดโรงแรมไปตั้งแต่ตอน2 ทุ่มกว่าแล้วนั่นยิ่งทำให้เรื่องที่ผมกับลูกศิษย์เจอและเข้ามาในส่วนของโรงแรมได้เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อและน่ากลัวเป็นอย่างมากที่พวกเราได้เจอกับเรื่องหลอนๆแบบนี้แต่มันก็มีเวลาให้ผมกับลูกศิษย์ได้ตกใจและอึ้งได้ไม่นานก็ต้องรีบออกจากโรงแรมและเดินทางกันต่อเลยไม่ได้ถามถึงความเป็นมาหรือสาเหตุของเรื่องที่เกิดขึ้นครับหลังจากไปถึงโรงเรียนที่มีการจัดการแข่งขันทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีครับลูกศิษย์ของผมก็ได้คว้ารางวัลที่3ระดับจังหวัดมาซึ่งผมเองก็ดีใจและภูมิใจไม่แพ้บาสกับดอยเลยช่วงเย็นก่อนจะหาที่พักผมก็เลยพาเด็กๆไปเลี้ยงฉลองจากนั้นก็หาที่พักแห่งใหม่ที่ราคาอาจจะสูงขึ้นมาจากที่ตั้งงบประมาณเอาไว้ซึ่งเป็นโรงแรมที่ดีกว่าและไม่มีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้นเลยพวกเราได้นอนพักกันอย่างเต็มที่และสามารถเข้าร่วมงานวิชาการในวันต่อมาได้ตามกำหนดการก่อนจะจบงานที่พวกเราเข้ามาแข่งขันในครั้งนี้ครับเหตุการณ์ครั้งนี้สอนให้ผมรู้ว่าความระมัดระวังและการเลือกที่พักที่ปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญมากๆแม้ว่าจะต้องเสียเงินมากกว่าที่วางแผนกันเอาไว้แต่การให้ความปลอดภัยกับตัวเองเป็นสิ่งที่ควรคำนึงถึงที่สุดเพราะต่อให้เราต้องคอยระวังภัยจากคนแล้วภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็นก็ดูจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวของผมนะครับหวังว่าทุกคนจะฟังเพื่อความบันเทิงสวัสดีครับ